แต่ดร.อานนท์ศักดิ์วรวิทย์ได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความผ่าน Facebook ของตัวเองบอกว่าสมศักดิ์เจียมธีรสกุลจะเอาอะไรครับอะไรที่ไม่ตรงข้อเท็จจริงว่ามาเลยอะไรที่ไม่พอใจก็ว่ามาจะดีเบตกันไหมว่าเนื้อหาใน Dawn of Revolution 2475มีอะไรผิดมีหลักฐานเอกสารชั้นต้นอะไรมาสู้กันไหมคนเขียนบทอยู่ที่นี่2 คนนั่นคือคุณปราดสามศรีและคุณปันดาพลถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับจะชวนทุ่นดำทุ่นแดงลูกศิษย์ศาสตราจารย์ดร.ชัยยันชัยพรที่ศึกษาเรื่อง2475มาดีเบตด้วยก็ได้หรือจะเชิญอาจารย์ปานเทพก็ได้นะครับจะจัดให้ดีเบตออนไลน์ก็ได้ยังประคองสังขารมาดีเบตไหวไหมแล้วก็บอกไปถึงสันติสุขมาลงศรีช่วยเป็นพิธีกรให้หน่อยครับสมศักดิ์เจียมธีรสกุลจะได้หายหงุดหงิดครับจะดิ้นเร่าอะไรนักหนาและอย่างที่บอกครับณตอนนี้เราชัดเจนแล้วจากคำตัดสินของศาลว่ามีการใช้ข้อมูลเท็จการตีความข้อมูลให้เท็จจงใจที่จะบิดเบือนประวัติศาสตร์ใส่ร้ายสถาบันจากการตัดสินของศาลว่าวิทยานิพนธ์ของนายณัฐพลใจจริงไม่เป็นความจริงและนำเอาไปตีพิมพ์เป็นหนังสือขุนศึกศักดินาพญาอินทรีโดยสำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันเพื่อออกมาขายจนทำให้สังคมเข้าใจผิดอาจารย์อานนท์ก็เลยลงต่ออีกนะครับบอกว่าจุฬาลงกรณ์ไม่ถอดถอนปริญญาณัฐพลกรณีวิทยานิพนธ์ใช้ข้อมูลไม่มีอยู่จริงบิดเบือนประวัติศาสตร์อาจารย์อานนท์บอกว่าคุณจะอ้างว่าไม่มีระเบียบถอดถอนปริญญาได้เฉพาะกรณีไม่ถอดถอนเฉพาะกรณีใดในกรณีของณัฐพลเป็นการไม่ปฏิบัติหน้าที่ที่ตนเองมีอำนาจฟังไม่ขึ้นไม่รับผิดชอบไม่ทำตามอำนาจหน้าที่ที่มีอยู่แล้วแล้วอาจารย์อานนท์ก็ยังไล่ไปถึงว่าก่อนหน้านี้เคยมีการถอดถอนมาแล้วไม่ใช่ไม่มีแล้วตอนเรื่องของการที่อาจจะใช้ข้อมูลหรือว่ามีการปลอมเรื่องของเอกสารแต่ว่าอาจารย์อานนท์มีการโพสต์ภาพเป็นเอกสารประกาศจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ว่าด้วยจรรยาบรรณทางวิชาการจรรยาบรรณของนักวิชาการเน้น2 ข้อสำคัญก็คือว่าห้ามลักทรัพย์ทางวิชาการและห้ามกล่าวเท็จในทางวิชาการซึ่งกรณีของนายณัฐพลใจจริงเนี่ยชัดเจนอยู่แล้วนะคะว่าการทำวินิพนธ์เนี่ยมีเอกสารที่ไม่ได้มีการอ้างอิงอย่างแท้จริงเป็นการสร้างข้อมูลเท็จประเด็นเรื่องนี้ถ้าเกิดว่าสภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยได้เห็นแล้วก็ต้องรู้ว่านี่คือการกระทำผิดจรรยาบรรณทางวิชาการร้ายแรงเป็นส่วนหนึ่งถือว่าเป็นการขาดคุณสมบัติขณะเดียวกันเนี่ยยังมีการทิ้งท้ายด้วยว่าผู้ใดมีอำนาจสถาปนาผู้นั้นย่อมมีอำนาจถอดถอนอำนาจยิ่งใหญ่ต้องมาพร้อมกับความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่สภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยต้องมีอำนาจในการอนุมัติปริญญาเมื่อมีอำนาจในการอนุมัติปริญญาแล้วก็ย่อมมีอำนาจในการถอดถอนปริญญาดุจเดียวกันจงมีความกล้าหาญทางจริยธรรมเพื่อรักษามาตรฐานทางวิชาการแล้วก็จริยธรรมเพราะนี่คือหน้าที่ของสภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอยากที่จะให้มีการถอดถอนเพราะว่าประเด็นสำคัญคือจรรยาบรรณแล้วเอกสารอ้างอิงเนี่ยมันไม่ได้มีอยู่จริงนะมันมากกว่าการที่ไปปลอมแปลงเอกสารทางวิชาการด้วยครับอีกประเด็นหนึ่งที่อาจารย์อานนท์ศักดิ์วรวิทย์เขียนเนี่ยนะน่าสนใจมากนะฮะอาจารย์อานนท์บอกว่าสิ่งที่คนรุ่นใหม่สีส้ม3 กีบบางคนอาจจะคิดไม่ถึงคืออาจารย์อานนท์เนี่ยเหมือนกับถูก3 กีบเนี่ยลองของนะถูกลองของก็คือบอกว่า1คิดว่าจะโกหกคนรุ่นผมได้ง่ายๆรุ่นไดโนเสาร์นี่แหละครับ2เนี่ยไม่คิดว่าคนรุ่นผมจะมีคอนเนคชั่นถึงกันหมดยกหูโทรศัพท์ทีเดียวรู้ทุกเรื่องนะครับและอาจารย์ก็บอกว่ามีนักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาด้านการสอนวิชาสังคมเนี่ยนะครับโทรหาตัวเองโดยที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะและมีการแสดงพฤติกรรมทางวาจาบอกว่า1เนี่ยตนเองเนี่ยเป็นคนจงรักภักดีเป็นกรรมการจัดนิทรรศการการหรืองานอะไรเกี่ยวกับการเฉลิมพระเกียรติเจ้านายผมก็รับฟังไว้2เนี่ยแต่งนวนิยายหลอกอาจารย์เนี่ยบอกว่าจะทำวิทยานิพนธ์กับอาจารย์ระดับรองอธิการบดีเป็นเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาตัวแบบการเรียนการสอนเพื่อแก้ไขความเข้าใจผิดเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์บอกว่าอาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยเจาะจงให้มาเชิญดร.อานนท์เนี่ยไปเป็นกรรมการสอบวิทยานิพนธ์ก็บอกว่าฟังไว้นะครับแล้วอาจารย์บอกมันมีความจริงแบบนี้1เนี่ยดิจิตอลฟุตปริ้นท์ของเขาที่ทางเพจหนึ่งส่งให้ผมเนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนจงรักภักดีนะแค่พิมพ์ข้อความไปถามก็ได้ข้อมูลมาครบทุกเม็ดโดยไม่ต้องทำอะไรเลย2เนี่ยอาจารย์ก็ไลน์ไปถามอาจารย์ท่านหนึ่งที่รู้จักกันว่าตกลงแล้วเขาโกหกอะไรไหมอาจารย์ท่านนั้นก็โทรหาอาจารย์ที่ปรึกษาระดับรองอธิการบดีก็ได้คำตอบว่าเขาโครงวิทยานิพนธ์แม้แต่หน้าเดียวเนี่ยยังไม่เคยส่งให้อาจารย์ที่ปรึกษาเลยแล้วจะมาเชิญดร.อานนท์เนี่ยไปเป็นกรรมการสอบได้อย่างไรคือแต่งเรื่องโกหกว่างั้นเถอะนะครับแล้วก็บอกว่าจบดราม่าสีส้มนะแล้วก็บอกว่า
ทราบนะครับว่าตัวการที่อยู่เบื้องหลังการเล่นละครโกหกไม่แนบเนียนครั้งนี้เนี่ยเป็นใครนั่งพิมพ์เฉยๆนะในไลน์2 ประโยคทุกอย่างมันก็พรั่งพรูออกมาง่ายยิ่งกว่าดีดนิ้วใช้เวลาไม่ถึงนาทีนะแล้วอาจารย์ก็บอกว่าคนพวกนี้สุดท้ายเนี่ยก็คิดว่าตัวเองเก่งคิดว่าหลอกคนอื่นได้แต่ทุกอย่างเนี่ยมันไม่ง่ายแบบนั้นหรอกนะฮะ ทีนี้เนื้อหาต่อเนื่องจากการเรียกร้องให้จุฬาลงกรณ์เนี่ยถอดถอนเลยนะครับถอดถอนวิทยานิพนธ์ของนายณัฐพล ใจจริงเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยตอนเนี้ยกระแสความกดดันมาบอกไปที่จุฬาว่าทำไมช้านักทำไมไม่ทำสักทีบางคนก็พูดไปอย่างพวกเราบางทีเราเห็นข่าวเราเห็นใครเขียนเนี่ยเหมือนกับว่าจุฬาจะไม่ทำด้วยซ้ำเหมือนกับว่าจะแบบถ้าเป็นอาจารย์อานนท์เมื่อกี้นะครับเขียนบอกว่ากลัวณัฐพล ใจจริงจะฟ้องหรือไงกลัวจะต้องไปขึ้นศาลตอนแก่หรือไงแล้วไม่กลัวทางราชสกุลรังสิตเขาฟ้องบ้างเหรอว่าคุณปล่อยวิทยานิพนธ์นี้ออกมาได้ยังไงอีกคนหนึ่งที่ออกมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้คือคุณนันทิวัฒน์สามารถอดีตรองผู้อำนวยการสำนักงานข่าวกองแห่งชาติคือคุณนันทิวัฒน์เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับเราเห็นอยู่แล้วบทบาทของคุณนันทิวัฒน์เป็นอย่างไรเป็นอดีตเลขารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศด้วยคุณดอนปรมัตถ์วินัยและที่สำคัญคุณนันทิวัฒน์คือคนร้องเรียนกรณีณัฐพล ใจจริงไปที่จุฬาลงกรณ์นะครับคุณนันทิวัฒน์บอกอย่างนี้ว่าจุฬาตั้งคณะกรรมการขึ้นสอบสวนจากหนังสือร้องเรียนของผมการสอบสวนจำเป็นต้องรอบคอบเพื่อไม่ให้ผู้ร้องฟ้องว่าการตั้งกรรมการไม่ถูกต้องกรรมการดำเนินการไม่ถูกต้องหรือการสอบสวนไม่ถูกต้องเร่งรีบรวบรัดเพื่อกลั่นแกล้งณัฐพลประการสำคัญผลการสอบสวนที่คณะกรรมการต้องทำอย่างรัดกุมเพื่อให้เอกสารการสอบสวนสามารถใช้อ้างอิงได้และเป็นหลักฐานในการหักล้างเนื้อหาของวิทยานิพนธ์ที่ไม่ถูกต้องบรรทัดต่อบรรทัดหน้าต่อหน้าซึ่งจะเป็นการเปิดโปงความไม่ถูกต้องของวิทยานิพนธ์คือถ้าช้าแบบนี้เพื่อป้องกันเพื่อให้รอบคอบคุณนันทิวัฒน์บอกว่าความล่าช้านี้น่าจะรับได้เมื่อคดีขึ้นสู่ศาลเชื่อว่าผู้เขียนเขาฟ้องแน่นอนคือคุณนันทิวัฒน์อ่านข้ามช็อตไปเลยว่าถ้าจุฬาถอดถอนปั๊บนายณัฐพลจะใช้สิทธิ์ฟ้องและจะขอใช้อำนาจศาลไม่ให้เผยแพร่ผลสอบทีนี้คุณนันทิวัฒน์บอกต่อว่าความเชื่อส่วนตัวคือจุฬามีอำนาจในการถอดถอนดุษฎีนิพนธ์ฉบับนี้เพราะเมื่อมีอำนาจอนุมัติย่อมมีอำนาจถอดถอนแม้เรื่องจะผ่านไปนานหลายปีเมื่อพบว่ามีการบิดเบือนข้อมูลมีการอ้างเอกสารที่ไม่มีอยู่จริงดังนั้นจุฬาย่อมทรงสิทธิ์ในการทำความจริงให้ปรากฏและทำลายความไม่ถูกต้องนั้นๆเสียดุษฎีนิพนธ์ต้องมีมาตรฐานต้องไม่บิดเบือนต้องไม่อ้างมั่วซั่วไม่อ้างผิดต้องมีเอกสารอ้างอิงถูกต้องมีอยู่จริงและจะมโนไม่ได้คือประมาณว่าเอาเนี่ยถ้าช้าเพื่อความรอบคอบยังพอกล้มแต้มรับได้แต่คืออย่างนี้ฮะพี่นันทิวัฒน์ครับคุณนันทิวัฒน์ครับตอนนี้เขากลัวไม่ลงดาบฮะคือเขากลัวทำเป็นเงียบๆไปฮะแล้วก็ปล่อยให้มันขายหนังสือกันต่อไปอะไรอย่างนี้อีกประเด็นเรื่องหนึ่งนะจากกรณีเรื่องของการที่อาจจะต้องมีเขาจะว่ากดดันแหละวันนี้กดดันให้ทางจุฬาเนี่ยได้มีการถอดถอนแม้ว่าจะบอกว่าเรื่องของอำนาจนะในการที่จะถอดถอนเนี่ยมันไม่ได้มีการระบุมันมีแค่การระบุเรื่องของการใช้หรือว่าการปลอมแปลงเรื่องของเอกสารแต่ว่านี่เป็นการซ่อนข้อมูลเท็จนักวิชาการหลายคนก็มองว่ามันเพียงพอแล้วที่มีการประพฤติหรือว่าผิดจรรยาบรรณอีกประเด็นเรื่องนี้หลายคำร้อนนะคะเรื่องของศาลอาญาวันนี้ทางด้านของคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมเนี่ยก็เดินทางไปฟังคำพิพากษาที่นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจแล้วก็รวมไปถึงนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยเป็นโจทก์ฟ้องคุณหมอวรงค์นะคะในฐานความผิดหมิ่นประมาทผู้อื่นด้วยการโฆษณามีการเรียกค่าเสียหายนะคือ24 ล้านบาท24,462,475 ล้านบาทก่อนที่จะเข้าไปฟังคำพิพากษาเนี่ยคุณหมอวรงค์ก็ให้สัมภาษณ์นะถึงประเด็นเรื่องนี้ว่าเรื่องที่มาที่ไปเนี่ยมันเป็นยังไงคุณหมอวรงค์ก็บอกว่าคดีนี้เนี่ยเกิดขึ้นช่วงที่มีการจัดตั้งพรรคไทยพักดีแล้วตอนนั้นเนี่ยก็มีทั้งม็อบ3 นิ้วคณะก้าวหน้าหรือว่ากลุ่มที่ต่อต้านพวกล้มล้างการปกครองก็ทำให้โดนไป2 คดีก็คือพรรคก้าวไกลเนี่ยฟ้องหมิ่นประมาทแล้วก็นายธนาธรฟ้องหมิ่นประมาทเช่นเดียวกันเพราะถามว่ากังวลใจไหมถ้าเกิดว่ากรณีเรื่องนี้คดีนี้เป็นผลทางบวกจะมีการฟ้องธนาธรกลับหรือไม่อย่างไรคุณหมอวรงค์บอกว่าคือส่วนตัวเนี่ยไม่ชอบจะไปเท้าความถ้าเกิดว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นทุกอย่างเนี่ยมันมาจากพยานหลักฐานข้อเท็จจริงต่างๆตัวเองเนี่ยก็พร้อมอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการต่อสู้คดีนะคะซึ่งล่าสุดนี้ศาลพิเคราะห์แล้วนะคะ
เห็นว่าคดีนี้ก็คือข้อความที่จำเลยคุณหมอวรงค์เนี่ยมีการโพสต์นะคะมีการแจ้งล่วงหน้าให้ทราบว่าจะมีการไปแจ้งความต่อเจ้าพนักงานสอบสวนในการดำเนินคดีกับโจทก์ในความผิดมาตรา 1-2 อันเป็นการใช้สิทธิตามกฎหมายไม่ทำให้ผู้ที่ได้อ่านหรือประชาชนทั่วไปซึ่งเป็นบุคคลที่เข้าใจไปได้ว่าโจทก์กระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 1-2 อาจจะทำให้โจทก์เสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชังแต่อย่างใดข้อความที่มีการโพสต์จึงไม่ได้มีการหมิ่นประมาทโจทก์การกระทำของจำเลยจึงไม่เป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาที่สุดแล้วคดีนี้ศาลพิพากษายกฟ้องแล้วก็คงจะต้องรอแหละเพราะคุณหมอวรงค์ก็ให้สัมภาษณ์ในภายหลังเช่นเดียวกันเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดว่าหลังจากนี้เนี่ยทางด้านของธนาธรเขาจะไปอุทธรณ์อันนั้นก็ว่ากันไปแต่ที่สุดก็จะมีการต่อสู้ด้วยข้อเท็จจริงด้วยเรื่องของพยานหลักฐานไม่ใช่แค่คำพูดหรือพยานบุคคลเท่านั้นมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ